น่าจะโดนอยู่มันขึ้นมา3-4 ตัวก็ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีก3 ตัวทั้งนู้น4-5 ตัวเลยนู้นขึ้นปืนไม่ทันนะครับปลานินครับสายใหญ่สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube พบกับผมอาทิตย์ชีวิตบ้านๆนะครับเรื่องราวบ้านๆเล่าผ่านออนไลน์วันนี้ผมพามายิงปลาครับผมกดไปแล้ว1ครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูทีที่2ลั่นไปแล้วครับฝุ่งเบลอเลยผมลั่นไปตรงกลางพอดีเลยครับทีที่2มันน่าจะรอดนะครับมันขึ้นไล่ตัวครับตัวใหญ่มากตัวที่หลุดไปใหญ่กว่าตัวที่ได้ทุย เป็นธรรมเนียมของปลาลูกแห่ครับมันจะต้องตัวใหญ่ตัวที่2ลั่นไปไม่ถูกครับมันนั่งสติ๊กผมมันจะเบาแล้วครับเบามากมันไปช้าปลามันพุ่งลบปลาเห็นประมาณนั้นนะเมื่อกี้ระยะใกล้เคียงกันนะครับระยะที่ยิงโดนกับระยะที่ยิงไม่โดนตัวแรกยิงโดนกลางตัวที่ต้องแต่ไม่ทะลุนะครับเข้าแค่ครึ่งลูกดอกตัวที่ต้องยิงไปกลางฟุ้งไม่โดนเลยครับเดี๋ยวผมมาให้ดูครับเดี๋ยวไปดูตัวที่ผมได้ตัวใหญ่ขนาดไหนบ่อเดิมครับไม่เดิมที่ผมมาประจำเลือกประมาณอีก8-9 ตัวแหละฟุ้งมันจะขึ้นเป็นฟุ้งครับเพื่อนครับไม่เดิมๆครับผมยิงไปมุมนู้นน่าจะโดนอยู่มันขึ้นมา3-4 ตัวก็ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีก3 ตัวทั้งนู้น4-5 ตัวเลยนู้นขึ้นปืนไม่ทันนะครับแต่ผมซูมให้ดูครับเราแป๊บไม่รู้จะเห็นป่ะนะตรงนั้นแหละตรงจอกนั้นแหละครับ4-5 ตัวปลานินครับสายใหญ่ห่วงถ่ายคลิปครับปลาก็ขึ้นดีครับนู่นนะครับสายครับเอาออกไปได้ขึ้นไม่ได้ติดกิ่งไม้นี่ครับตัวเป็นโลครับเดี๋ยวผมขึ้นปืนก่อนรีบขึ้นปืนก่อนปลารออยู่คิดว่าปลาให้นี่ครับมีทุกหัวอยู่นี่เองอุ๊ยที่มือที่มือครับยังไม่ตายครับ1 ตัวไปผลงานการแสดงนะครับวันนี้1 ตัวปลานินขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามครับตัวขนาดนี้อย่าเปรียบเทียบกันนะครับกับไอ้ขวดน้ำมันเหี้ยมองไม่เห็นเปล่าครับท่านผู้ชมตัวละประมาณเกือบโลครับไม่ได้โลดีหรอกกี่ขีดเนี่ยพี่ยศกะดิกี่ขีดโอ้นี่ก็คงจะ8 ขีด8 ขีดนะครับสรุปกันนะครับวันนี้ผลงานการแสดง8 ขีดทีที่2เสียดายยิงไม่โดนตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ที่หลุดไปมันต้องใหญ่อยู่แล้วนี่ปลาลูกแห่เนี่ยมันตัวใหญ่พี่อธิบายให้ฟังหน่อยปลาลูกแห่โอ้โหตัวนั้นหลุดไปใหญ่กว่านี้อีกอะไรเงี้ยตัวเดียวขึ้นมาตัวนี้เดียวตัวแห่แทบขาดเลยเขาว่าเล่าตอนมาตัวที่ผมยิงไม่ถูกก็ใหญ่ครับประมาณนั้นไปขอบคุณครับท่านผู้ชมพี่ยศนี่ครับพี่ยศขอบคุณท่านผู้ชมนะครับนี่ก็FCผมกันนะแอบดูผมประจำดูป่ะได้ดูป่ะ YouTube ด้วยนะได้ดู YouTube ผมป่ะดูบ้างรำคาญเบื่อชับเด้งขึ้นมาเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาชอบเอาโทรศัพท์มาให้ผมทำผมก็เลยกดติดตามให้เขาไม่ได้ติดตามเองนะครับผมกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งครับท่านผู้ชมก็อย่าเอาโทรศัพท์มาให้ผมทำให้ก็แล้วกันถ้ามาให้ทำผมก็จะกดติดตามมันก็ไปเด้งที่พี่เขาคนนี้นะครับเขาก็เลยได้ดูผมประจำครับกลยุทธ์ครับกลยุทธ์เพิ่มซับสไครต์อีกวิธีหนึ่งครับผมไปบอกร้านโทรศัพท์ไปแล้วเดี๋ยวกดติดตามให้ด้วยใครเอาโทรศัพท์มาซ่อมไปครับขอบคุณครับท่านผู้ชมกวนพี่ยศเขาเลี้ยงวัวอยู่